องทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่1นำโดยพลเรือโทวีรพันธ์สุขก้อนผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดแถลงข่าวลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนน้ำมันเขียวภายในท่าเทียบเรือหลังเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมได้ผู้ต้องหา11คนพร้อมเรือน้ำมันเถื่อน4ลำและน้ำมัน 240,000 ลิตรมูลค่ากว่า8ล้านบาทวันที่10สิงหาคม2557เวลา 10:30 นาทีที่ท่าเทียบเรือสงวนศิลป์ตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินาวาเอกสำเริงจันใสรองผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนนาวาเอกนพพลนาคสวัสดิ์ประจำฝ่ายยุทธการและสื่อสารหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนนาวาเอกก้องเกียรติทองอารามผู้บังคับหมวดเรือลาดตระเวนชายแดนส่วนที่1พร้อมด้วยนายสมหมายวิเชียรฉันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและทหารเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ร่วมกันแถลงข่าวการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนภายในท่าเทียบเรือสงวนศิลป์จากการดำเนินการของกองทัพเรือได้สั่งการให้สายข่าวทหารเฝ้าติดตามพฤติกรรมการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนนี้มาหลายเดือนแล้วจนเมื่อคืนวันที่9สิงหาคม2557เวลา 20 นาฬิกาได้จัดเรือต่อ223พร้อมกำลังพลร่วมเข้าทำการจับกุมเรือบรรทุกน้ำมันทองวัฒนา9และเรือประมงดัดแปลงชื่อเรือสงวนศิลป์4เรือสงวนศิลป์28เรือลาบสินชน7ตรวจพบมีการลักลอบค้าน้ำมันที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้ามาจำหน่ายให้กับเรือประมงในเขต12ไมล์ทะเลพร้อมกับผู้ต้องหา11คนเป็นไต่เรือ1คนทราบชื่อไต่เรือคือนายชัยยันสุขสงวนอายุ45ปีอยู่บ้านเลขที่60/2หมู่ที่1ตำบลเกาะเปิดอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีและแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่เป็นลูกเรือ10คนภายในเรือพบน้ำมันเถื่อนอยู่ในเรือเหล็กทองวัฒนา9จำนวน 240,000 ลิตรมูลค่ากว่า8ล้านบาทจากการสอบถามนายชัยยันไต่เรือให้การยอมรับสารภาพว่าทำผิดจริงและทำมาหลายครั้งแล้วโดยได้ค่าจ้างเดือนละ 30,000 บาทและลักลอบขายที่ท่าเทียบเรือแห่งนี้มานานโดยจะขายให้กับชาวประมงที่อยู่ตามท่าเทียบเรือในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดจนมาถูกจับได้ในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดเรือน้ำมันเถื่อนไว้ทั้งหมดแล้วส่วนผู้ต้องหาทั้ง11คนก็จะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการทางกฎหมายในข้อหาผิดพรบศุลกากรและสัมปทานมิตรก่อนที่จะมีการสืบสวนขยายผลต่อไปนะครับหลังจากนั้นถึงจะเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องในกรณีที่เข้ามาในทะเลนาเขตของเราประมาณ12ไมล์เนี่ยก็คือแล้วก็มีการขนถ่ายน้ำมันให้กับเรือประมงเนี่ยก็ตามที่ไต่เขารับสารภาพนะครับก็คือกระทำไม่ได้แล้วผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ทำให้เราเป็นคนจับกุมถามว่าเขาทำยังไงคือครั้งนี้พฤติกรรมก็คือเขาขนถ่ายน้ำมันที่หน้าท่าเลยเราจับนะครับเราตามถึงหน้าท่าไม่ใช่เขต12ไมล์แล้วเข้าถึงหน้าท่าชั้นในขนาดนี้ชั้นในเลยครับก็ถือว่าในมากเลยใช่ไหมใช่ครับโดยปกติแล้วชั้นในมากเลยสายอาถรรพ์มากผมไม่เคยรู้ว่ามันอาถรรพ์มากจริงๆน้ำมันรับลำเนี่ยจะต้องมีที่ได้รับอนุญาตเนี่ยจะมีตำบลที่ได้รับอนุญาตที่กำหนดไว้นะครับให้ต้องจอดตรงนั้นแล้วก็มีเรือที่จะต้องได้รับอนุญาตในการเข้ามารับด้วยนะครับหลังจากนั้นถึงจะเป็นขั้นตอนที่